วัสดีครับผมสุวรรณทัศมากรครับวันนี้เรามาซื้อสินค้าจากเมืองจีนกันนะครับผ่านเวสต์วีแคนบายมาถึงบ้านเรานะครับปรากฏว่านี่คือเขาเรียกว่ายางกัดกันที่คนที่นอนกรนนะครับสามารถใช้เครื่องมือตัวนี้ได้นะครับเป็นนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับสามารถแก้การนอนกรนได้ถูกมากๆครับในเมืองจีนขายอยู่ที่9หยวนนะครับแต่บวกค่าขนส่งแล้วมาถึงเมืองไทยก็ตกตัวหนึ่งประมาณ75 บาทเฉลี่ยนะครับปรากฏว่าในเมืองไทยขายอยู่ที่ตัวหนึ่ง 1,169 บาทนะ 1,169 บาทกำไรอยู่ที่ 1,094 บาทต่อ1รายการนะครับโอ้โหกำไรมากกว่า10เท่าเลยนะครับน่าสนใจมากๆครับตัวนี้ครับคุณก็ทำได้เช่นกันครับสวัสดีครับ